วัสดีจ้ามาเจอกับพี่เจดอีกแล้ววันนี้มาไก่มาหอดสุขุมวิทได้นี่มากินไก่ถึงสุขุมวิทเบิ่งพี่เจดมีอย่างแสดงมาเมืองเด้ออันนี้ไก่จ้อสูตรดั้งเดิมถ้าดั้งไม่เดิมก็ไปทำไม ไปทำใหม่ถ้าดั้งไม่เดิม แล้วก็จะมีส้มตำนะคะ ขาดไม่ได้คือส้มตำเบิ่งเอาเป็นหน้าตากันล่าวกันกินตะปลาแดกแต่สวย งามยังประเด็กนะ สวยเพราะปลาแดกว่าจันมาแล้วก็มีอย่างนี่หมูน้ำตกหมูว่าจันว่านี่เป็นตาแสบว่ะหน้าตาป๊าดกินแต่ของแบบนี้ก็เลยผู้งามพี่มากับพี่แพตตี้นะวันนี้มาทำตา2 ชั้นคนงามอยู่แล้วแห่งเห็ดแห่งตะงามบัดที่นี่หมอสวยป่ะ มา2 คนกินไก่จ้อกินย่างเดียวมากินน้ำกันเด้อมากินยูราน พ่อเป็นหัวหนึ่งบนแบบท้องอ่ะกินในไหนเป็นเช้าอยู่หัวเดียววันเช้าอยู่กินไป ออกห้อนท้องเด้อ แล้วตอนนี้ให้ยาแต่พ่อไงเอา แล้วก็ไก่ย่างแต่ยินก็เลยสีล้นเอายับไปเหยียบไปกระเป๋าเอามาไว้ทางนี้มันจะไอ้นี่เดี๋ยวเขาจะวิ่งราวนะ ค่อยนี่ไงสแลน ไหนเราจะไอ้นี่ จะวิ่งใหม่นี่ลูกสแลนใหม่ มีความสุขออกมาเล่นข้างนอก ย่อมาได้มาแย่ อยู่ห้องไม่ได้เป็นโรคจิต มันจะไปเอาใครกันได้เมื่อถ้าบ้างนะเขาจะห้องได้เคยได้ห้องมาแสบน้ำกัน บอกกลับมาจะมาแรงเขาจะมาแรงความ สวยตลอดรายการ จับใจจับ จ้าป้ามานั่งกินด้วยกัน ป้าบอกขายให้กินอย่างเดียว บอกแม่ค้ามากินด้วยกันแหละแม่ค้าขายก่อน แม่ค้ามาแป๊บเดียวก็สนิทกับแม่ค้าแล้วบัดนี้จ้าทำอร่อยมากเลยป้า สะใจมากส้มตำ อร่อยมากอยู่ใกล้ๆกันพวกหนูอยู่สารคาม ไก่คันเพาะสารคาม ใกล้อยู่ ใกล้อยู่เลยยาย เราคุยอีสานไปได้2-3 ครั้งนะคะไปไม่เป็นแล้วรู้อยู่แซ่บอร่อย จ้า ทำเสร็จแล้ว ทางผ่าน มาไม่ค้าของหน่อย ก็ทางผ่านเลย ว่าจะว่าไม่ค้า ทางผ่านนะใช่บ้านก็ผ่านโคราชนะ มันก็ใกล้อยู่หรอก ใกล้ที่ไหนล่ะผ่านไปตั้งหลายจังหวัดไปได้ถึงโค ใก รา ล้ ช พอ ขอนแก่น มันก็ไปกันได้อะ ขอนแก่นก็กว่าจะถึง ใกล้กว่าประเทศนอกนะ มันใกล้อยู่เลย กินปลาร้าแล้วก็สวย กินมาแล้วเรารู้สึกสดชื่นเนาะ เหมือนมันขาดอะไรสักอย่างไม่ได้กินอ่ะ คนอีสานสวยทุกคนค่ะ น้ำตก ซ่อนน้องอยู่ยัง ไม่ใช่ก็ เปื่อนมือ ใส่มือเลยโจกเลยนี่โจกมาเลย ใช้ช้อนไม่อร่อย เมื่อวานดูด อย่าหลุดล้าวเด้อโอ้ยล้าวกับขาหลุดอุตส่าห์เก่งเลยเด้เป็นหลุดล้าวอีกฮะล้าวกับล้าว แล้วก็เล่าเลยจ้ะ ได้อยู่
นี่เศร้ากินไม่ได้หรอกเด้อนี่ปลาแดก ขาดไปแล้ว ประมาณนี้เยอะมาเลี้ยงชอบพูดก็ไม่ได้ของลูกชายเนี่ยเราเป็นย่าอ๋อเป็นย่าแล้วจ้ะโอ้โหย่าแล้วย่าเลี้ยงลูกเล็กๆมีลูกเล็กๆเลยทุกวันนี้จะพูดไปก็แล้วแต่เนาะเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรปล่อยให้ทาง หาซื้อจนได้แนวตังค์ ซื้อเท่าไหร่นะ เจ้าเด็ดเลยอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเสียไม่เซลฟี่ก็ถ้าถือเอาอยู่นะ มันมีอยู่ไหมเสื้อปีมีเบิดนั่นแหละแต่ว่านี่แนวหนีบตัง นี่ ค์ มันตั้ง แต่ว่า มือไม่ได้มันจะหนีบเอาไงถ้าตั้งมือก็ตั้ง ก็ ไม่ ใช่ ได้ ค่ะมันได้มุมเอาแบบที่ตั้งก็มี เปลี่ยนกัน แต่ว่ามันไม่ได้มุมต้องหาที่หนีบแบบ ประชาแม่เข้ามาแม่เข้ามา แซ่บ มีใหม่ก็มีไปแต่บางครั้งมีเวลาก็วางลูกไปเที่ยวกันแค่นั้นแหละจบนี่เขารู้ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็ไม่ได้กินกันนะอยากให้หลานทุกคนอยู่กับเราแต่ว่าบางทีพ่อไปเด็กงอแงมันจะไม่อยากเรียนหนังสือเที่ยวไปของมันบางทีเนี่ยพอกลับมาอะไรเงี้ย บอกว่าแล้ว มาส่ง ว่ากินลม จำไม่ได้เขาไม่ได้ไปเขาเลยว่าน้ำเขาบอกว่าเป็นยังไงแล้วเขามักแพ้ความสดที่เขาบอกว่าเป็น บอกเป็นบ่นี่ ตอนนั้นว่าเป็นยังเราตกลงกันยังเป็นยังแต่ว่า ได้ยุติแล้วมาแจบอก เขาบอกเป็นยังเขาเลยแบบไม่ค่อยได้เป็นยังไง แล้วก็ประเด็น มันนี่เปียมันพูดเป็นเห็นไหมเอ้ยคนนั้นคนนี้เป็นยังไงเนี่ยไปแพ้ซื้อเบาๆด้วยก่อน นั่นเต้นไปน้ำตัว ถ้าไปมันกาดอะไรเราจะต้องการใจแล้วก็ร้องเพลงเต้นรำ แต่ว่าอ่านรายการใน YouTube เขาต้องบอกไปน้ำนะเขาต้องมีมุมตลกนะ ไม่ได้ต่อกับตลกกี่แล้วเนาะ แต่ว่าไอ้นี่นะตามมาหุ้งกินตามมาหุ้งคนเบาๆกับนี้คนบริเลตกับนี้มันก็แล้วแต่เขานะ เกิดมาก็ไม่เห็นพ่อแม่ก็เลยหน้าที่ไปก็มีแต่ยายย่าน้อยเดี๋ยวเมื่อวานก็ไปกับใครไม่ได้ช่วยกันพ่อก็ไม่ได้ไปแม่ก็ไม่ได้ไปไม่ได้ทำงานต่างคนก็ต่างอยู่กับแฟนใหม่กันไม่เช้า กินเด้อเห็ดตาเลยไม่ได้กินเลย ผมว่าแล้วใส่ส่วนจะไม่กิน อวดไปอีกอาทิตย์หนึงอ่ะ ก็อยากกินธรรมชาติแล้วอยากกินธรรมชาติเลยสมตับย่างมากินไม่ได้ไงไอ้ก็ต้องงดที่ละหลับเวลาแล้วเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะพอตัดไม้เราไม่ได้กินอะไรเลยท่านที่หน้าก็มาตัดไม้อีกแล้ว เลี้ยงหนูไปไม่ได้พาไปเลี้ยงนะไปอาบแม่เขาแม่มาแล้วคุยนะไปร้านข้าวเลยแม่เขาเรียกแบบนี้แม่หนูไปแป๊บเดียวหนูก็กลับมานะไปแป๊บเดียวกี่ขวบเองนะไปแป๊บเดียวไม่เผ็ดแล้วสะใจดีป่ะก็เผ็ดก็แสบต้องสมตับน้ำมันเหมือนว่ากินอะไรอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าอย่างนี้เราดีจะเผ็ด
เนี่ยเจ้ากินเผ็ดได้ ก็ป้าเราบอกว่า ว่าช่วยกันอะ ตาสองจันโตมันโตแล้วคือเห็ดเลยนะ ผมก็เอามาแปะนะ มันก็ไอ้นี่นะมันแต่ว่ามันมีสองชั้นอยู่แล้วแปลมันดูดีขึ้น ผมขายบะหมี่ไงมันลดหน้ามีมันลดหน้ามา ว่าแล้วว่าตาโตสองคน มันก็โอ้ยก็ไม่ได้กี่ลายดอกแต่ว่าเขาอยากเห็นมันมีอยู่นะ แต่เขาก็ทำสวยทุกคนเนาะที่เข้าไปนะโอ้ยหิวกาแฟแต่แบบติดกาแฟป่ะหิวกาแฟอะไรบ้างร้านอะไรแถวนี้ไม่ปิดไม่เปิดอ่ะ นี่เลย ปิดหมดเลยอ่ะผมจะไปไหว้แม่น้ำตกสาวน้อยแล้วสาวใหญ่อยู่ทางนี้ เขาแบบคล้ายๆแบบบาลานซ์ตัวเองเลยนะเราเล่น มีใครนะมีสองคนนะ กิจการเปิดเองแล้วนี่นะ ไม่ใช่อายใครล่ะ ในมื้อเย็นถึงอ้วนอย่างเงี้ยมื้อเย็นทำงานเสร็จกินอาบน้ำนอนเฉยจ้ะเป็นมื้อที่แบบเราสิค้าขายเลยจ้ะแต่มื้อเย็นจ้ะเป็นข้าว ไว้พอกันหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ